Twinkle twinkle little star แหมทุกคนคะเวลาไปแคมปิ้งแหงนมองฟ้าตอนกลางคืนเห็นดาวกระพริบวิบวับวิบวับมันโรแมนติกสุดๆเลยนะคะ ใช่ครับ บรรยากาศดี อากาศเย็น แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขอเบรกความโรแมนติกแป๊บหนึ่ง รู้ไหมครับว่าความจริงแล้ว ดาวไม่ได้กระพริบ ฮะ ก็เห็นอยู่เต็มตาว่ามันวิบวับวิบวับจะบอกว่าตาฝาดเหรอคะ ไม่ได้ตาฝาดครับ แต่เรากำลังโดนโลกหลอกอยู่ แสงดาวสว่างนิ่งตลอดทางแหละ แต่พอมาถึงโลกปุ๊บ มันโดนสับขาหลอกจนเราเห็นมันกระพริบ แล้วที่พีคกว่านั้นนะคะไอความวิบวับโรแมนติกที่เราชอบดูกันสำหรับนักดาราศาสตร์แล้วมันคือฝันร้ายระดับชาติเลยล่ะค่ะ ใช่ครับ แล้วทำไมบางดวงถึงกระพริบ บางดวงนิ่ง วันนี้เรามาเปิดมุมมองใหม่เรื่องดวงดาวกัน ยินดีต้อนรับสู่ Zero to Know ครับ เอาละค่ะมาเคลียร์กันก่อนเลยปรากฏการณ์ดาวกระพริบเนี่ยในวงการวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า stellar scintillation ค่ะ ชื่อยาวเลยนะครับ สรุปง่ายๆ คือ แสงดาวเดินทางผ่านอวกาศมาเป็นล้านๆ ปีแสง เรียบเนียนเป็นเส้นตรงมาตลอด จนกระทั่งมาเจอชั้นบรรยากาศโลกเป็นด่านสุดท้ายครับ ซึ่งชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยมันปั่นป่วนมากค่ะ ทั้งลมพัดมวลอากาศร้อนลอยขึ้น อากาศเย็นจมลง อุณหภูมิไม่เท่ากันยับเยิน เรียกว่า atmospheric turbulence ค่ะ ลองนึกภาพตอนขับรถกลางวันแดดเปรี้ยงๆ แล้วมองไกลๆบนถนน เห็นเหมือนน้ำจึงนองไหมครับ หรือมองลงก้นสระว่ายน้ำเส้นกระเบื้องมันเลื้อยๆ แสงดาวก็เจอแบบนั้นเลย อ๋อมิราจใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ พอแสงดาวทะลุชั้นบรรยากาศที่ปั่นป่วน มันก็หักเหไปมาอย่างรวดเร็ว สว่างบ้าง ดรอปบ้าง สลับกันเร็วมาก ตาเราเลยตีความว่าดาวมันกระพริบ เพราะฉะนั้นดาวไม่ได้กระพริบนะคะ ชั้นบรรยากาศต่างหากที่ขยี้แสงดาวซะเละค่ะ เอ้า แต่เดี๋ยวนะ แล้วทำไมบางดวงบนฟ้ามันนิ่งสนิทไม่กระพริบเลยล่ะครับ คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมว่ามีดาวบางดวงสว่างจ้าและแสงนิ่งมาก นั่นเพราะมันไม่ใช่ดาวฤกษ์ค่ะ มันคือดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเรานี้เอง แล้วทำไมดาวเคราะห์ถึงไม่กระพริบล่ะ ในเมื่อแสงมันก็ผ่านชั้นบรรยากาศเหมือนกัน เลือกปฏิบัติปะเนี่ย ไม่ได้เลือกปฏิบัติค่ะ มันเรื่องของขนาดและระยะทางล้วนๆเลย ดาวฤกษ์อยู่ไกลมาก ต่อให้ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เป็นล้านเท่า แต่มองจากโลกมันก็แค่จุดแสงเล็กๆ จุดเดียว พอโดนอากาศกวน แสงก็หลุดออกจากตาเราทันที เลยเห็นดับๆติดๆ อ๋อ ส่วนดาวเคราะห์ เช่น ดาวศุกร์ ดาวพฤหัส มันอยู่ใกล้กว่า ภาพที่เราเห็นเลยไม่ใช่แค่จุด แต่เป็นแผ่นจานแสงเล็กๆ ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ถึงโดนอากาศกวน จุดนี้มืดไป จุดอื่นยังสว่างอยู่ มันถัวเฉลี่ยกันไป เราเลยเห็นแสงนิ่งกว่า ทริคเด็ดเลยนะครับ คืนนี้ไปดูฟ้า ดวงไหนกระพริบคือดาวฤกษ์ ดวงไหนแสงนิ่งจ้า คือดาวเคราะห์ เราไปอวดเพื่อนตอนแคมปิ้ง ดูฉลาดขึ้นมาทันที แต่ความวิบวับสวยงามที่เราเห็นเนี่ยสำหรับนักดาราศาสตร์นะคะ มันคือฝันร้ายสุดๆค่ะ ลองนึกภาพนะครับ ทุ่มเงินสร้างกล้องโทรทัศน์หมื่นล้านแสนล้าน หน้ากล้องใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม หวังดูหลุมดำ ดูดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะระดับ 4K แต่พอส่องผ่านชั้นบรรยากาศปุ๊บ ภาพที่ได้ดันออกมาเป็น 144p เบลอเต้นไปมา ศัพท์วงการเรียกว่า astronomical seeing ค่ะ ต่อให้กล้องสเปกเทพแค่ไหน ถ้าบรรยากาศวันนั้นปั่นป่วน ภาพก็จบกัน เบลอจัดๆเหมือนสายตาสั้น แล้วถอดแง่งมองแสงไฟค่ะ แต่นักวิทยาศาสตร์เขาไม่ยอมแพ้หรอกครับ เสียเงินไปเยอะแล้ว ก็เลยต้องหาวิธีสู้กลับชั้นบรรยากาศโลกครับ สู้ยังไงอะคะ ปิดสวิตช์ลมพัดเหรอคะ ทำแบบนั้นโลกก็แตกสิครับ วิธีแรกเบสิกสุดคือ หนีครับ ไปตั้งหอดูดาวในที่ที่บรรยากาศนิ่งที่สุด อย่างยอดเขาเมานาเคในฮาวาย หรือทะเลทรายอัตาคามาในชิลี อากาศแห้ง บางกว่า กวนแสงน้อยกว่า ภาพก็ชัดขึ้น แต่มันก็ยังผ่านอากาศอยู่ดี ไม่ชัด 100% หรอกค่ะ ถูกต้องครับ เพราะงั้นก็เลยมีการคิดค้น Adaptive Optics หรือทัศนศาสตร์ปรับตัวขึ้นมา อันนี้ล้ำมากครับ กล้องยุคใหม่ใช้กระจกพิเศษที่เรียกว่า deformable mirror กระจกที่เปลี่ยนรูปทรงตัวเองได้เป็นพันๆครั้งต่อวินาที โห กระจกเปลี่ยนรูปทรงได้เหรอคะ ใช่ครับ มีเซ็นเซอร์คอยวัดว่าบรรยากาศกำลังบิดแสงไปทิศไหน แล้วสั่งให้กระจกปรับตัวแก้ทางแสงนั้นแบบเรียลไทม์เลย อากาศทำแสงเบี้ยวซ้าย กระจกบิดขวาสู้ ภาพที่ได้ก็คมกริบ
เหมือนไม่ได้ถ่ายผ่านบรรยากาศเลยครับ ล้ำมากค่ะ แล้วถ้าวัดไม่ได้ว่าบรรยากาศเบี้ยวแค่ไหนล่ะคะ ก็ยิงเลเซอร์สีเหลืองพุ่งทะลุฟ้าขึ้นไปเลยครับ สร้างดาวเทียมขึ้นมาในชั้นบรรยากาศ แล้วใช้เป็นจุดอ้างอิงคำนวณความปั่นป่วนของอากาศ อารมณ์เหมือนหนังไซไฟเลยนะ แล้วก็มาถึงไม้ตายก้นหีบของมนุษยชาติเลยค่ะ ถ้าชั้นบรรยากาศมันน่ารำคาญขนาดนั้น ก็เอากล้องออกไปไว้นอกโลกซะเลยสิคะ นั่นแหละครับ นี่ไงที่มาของกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่าง Hubble และน้องใหม่ James Webb หรือ JWST เลยครับ บนอวกาศไม่มีอากาศ ไม่มีลม ไม่มีพายุ ภาพที่ได้ก็เลยคมชัดระดับ 8K ถ่ายกาแล็กซี่ถ่ายเนบูล่าได้สวยหยดย้อยแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ค่ะ ตัดจบปัญหา Stellar Scintillation ได้แบบถอนรากถอนโคนเลยครับ แต่แลกมาด้วยต้นทุนหลักแสนล้านบาทนะ ฟังมาถึงตรงนี้ธรรมชาติเล่นตลกกับเราเหมือนกันนะคะ สร้างชั้นบรรยากาศมาปกป้องสิ่งมีชีวิต ให้เรามีอากาศหายใจ แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็เป็นบ้านหมอกที่บดบังความจริงของจักรวาลเอาไว้ด้วยล่ะค่ะ จริงครับ ในมุมโรแมนติก ดาวกระพริบมันสวยงาม เป็นแรงบันดาลใจให้บทเพลงและบทกวีมาเป็นพันๆปี แต่ในมุมวิทยาศาสตร์ มันคืออุปสรรคที่ผลักดันให้มนุษย์สร้างนวัตกรรมเจ๋งๆออกมาไม่หยุดเลย คืนนี้ถ้าแหงนมองฟ้าแล้วเห็นดาวกระพริบส่งยิ้มให้นะคะ ลองนึกถึงการเดินทางของแสงนั้นดู แสงที่วิ่งมาไกลแสนไกล แล้วมาเต้นระบำอยู่ในชั้นบรรยากาศของเรา ก่อนตกกระทบเข้าที่ตาของเรา มันเจ๋งกว่าแค่คำว่าโรแมนติกอีกค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป